ใช่ครับ B 73ตอบ B โอเคถูกต้อง74ตอบ C ใช่ครับ75ตอบ B ถูกต้องครับอืมครับ76ตอบ A ถูกต้อง77ตอบ C C 78ตอบ C C โอเค79ตอบ B B 80ตอบ B โอเคดีมากครับครับทุกคนนะครับถ้าเป็นแบบนี้ก็ไม่ยากนะครับที่สิก็น่าจะตอบถูกหมดนะครับโอเคครับ ทีนี้อยากจะให้ลองทำบทสนทนาดูบ้างนะครับ เรายังไม่ได้ทำในข้อด้านหลังนะครับที่ยังไม่ได้พูดถึงก็คือช่วงข้อ 26 นะครับในหน้าที่เท่าไหร่หน้าที่ 3 นะครับข้อ 26 ถึง 30 นะครับ26 ถึง 30 ในหน้า 3 แล้วก็ข้อ 31 ถึง 35 นะครับในหน้า 4 ครับเราลองทำ2อันนี้ว่าเราจะเติมอะไรในนะครับในบทสนทนานี้นะครับ
นะครับมาดูคำตอบนะครับคิดว่าเราจะตอบว่าอะไรบ้างนะครับสำหรับข้อนี้เราก็หลังจากนี้ก็คงจะแนะนำที่นิสิตสามารถไปศึกษาหาความรู้ได้เองนะครับว่านอกเหนือจากสิ่งที่เราเรียนเนี่ยเราสามารถศึกษาหาความรู้ได้ที่ไหนบ้างนะครับเกี่ยวกับเว็บต่างๆหรืออะไรเงี้ยผมก็จะแนะนำให้พวกเรานะครับโอเคมาดูคำตอบข้อ 26 ครับ 26 ตอบอะไรเอ่ยโอเคถูกต้องครับ 26 ตอบ D นะครับก็คือบอกว่าจิไม่ใช่ are you doing นะครับจะเป็น what are you doing here in มหาสารคามครับต้องตอบข้อนี้ครับ what are you doing ครับคุณทำอะไรที่นี่นะครับเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะที่พูดครับต่อมา 27 ครับ 27 ตอบว่าเราดูจากไหนครับว่าเราจะตอบอะไรดูจากคำพูดต่อไปใช่ไหมเขาบอกว่า that's right ในคำพูดของกอล์ฟนะครับที่บอกว่า that's right we're going tomorrow เป็นอนาคตใช่ไหมครับดังนั้นข้อ 27 เนี่ยก็ต้องใช้อะไรที่เป็นเกี่ยวกับอนาคตข้อไหนที่เป็นอนาคตข้อดีนะครับ 27 ก็เป็นข้อดีนะครับ 28 ตอบ C โอเคครับ 28 ตอบ C ครับคือพูดถึงความจริงทั่วๆไปนะครับ several places ก็เป็น there are several places for you to see such as the MSU Staff Club นะครับต่อมาข้อ 29 ครับ 29 ตอบอะไรครับ 29 ตอบ B ถูกต้องนะครับก็คือ graduated นะครับมันมีคำว่าอะไรที่ให้เราตอบ graduated เป็นอดีตใช่ไหมเขาพูดว่า after I graduated 2 years ago นะครับอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ในอดีตครับ30 ตอบนะครับโอเคเขาบอกไหมบอกว่า really for me since graduation I for the university ครับการที่มีคำที่บอกเวลาเนี่ย since เนี่ยแปลว่าตั้งแต่นะครับ since กับ for เนี่ยถ้าเราเห็นคำว่าตั้งแต่เนี่ยเราจะใช้เป็น tense ไหนครับเป็น present perfect ใช่ไหมครับ present perfect ก็คือเกิดขึ้นแล้วในอดีตแล้วก็ปัจจุบันก็ยังมีผลหรือว่ามีการกระทำอยู่นะครับต้องตอบ C นะครับ have worked นะครับ have worked ครับข้อนี้นะครับโอเคถัดมา 31 ครับ 31 ตอบเขาถามว่า hello how are you today เป็นไงบ้างวันนี้ not so good ไม่ค่อยดีเลยมีตัวเลือกให้มี A B C D ครับบอกว่า A I'm having a headache ปวดหัว I had a headache I took some medicine I will have a headache นะครับคงไม่มีใครทำนายได้เนาะจะกำลังจะปวดหัวในอนาคตอะไรเงี้ยข้อดีก็ตัดออกไปเลยนะครับคงไม่มีใครตอบแบบนี้หรือ I took some medicine ฉันกินยาถามว่าวันนี้เป็นไงบ้างตอบฉันกินยาคงไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่นะครับหรือ I had a headache เป็นแล้วในอดีตนะครับก็ต้องบอกว่า I'm having a headache ครับไม่สบายตอนนี้นะครับเกิดขึ้นในขณะที่พูดนะครับ32ครับ32ตอบ B ถูกต้องครับ B ทำไมถึงตอบ B ครับ32โอเค for about 2 days เป็นเวลา2 วันแล้วนะครับ I took some paracetamol but
แต่มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับไม่ได้ช่วยอะไรมากนะครับก็เป็นความจริงว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรก็เป็นตอบ B นะครับถัดมา33ตอบ A ครับ33ตอบ A นะครับ33ตอบ A คือเขาถามว่า Have you ever had persistent headache like this before คุณเคยมีอาการปวดหัวแบบยาวนานหรือต่อเนื่องแบบนี้มาก่อนหรือเปล่า No never นะครับNo never ก็ต้องบอกว่า I had it once in a while นะครับก็เป็นเคยเป็นเหมือนกันนะครับเคยเป็นเหมือนกันนะครับไม่น่าจะใช่นะครับอันนี้นิสิตต้องตอบว่าอะไร no never โทษทีครับนะครับไม่น่าจะตอบข้อนี้ตอบข้อไหนข้อ C บอกว่า I have healthy ไม่ได้นะครับมี I have healthy ไม่ได้นะครับเราจะบอกว่าถ้า I am นะครับ I am healthy นะครับ I have healthy ไม่ได้นะครับต้องใช้กับคำว่า am healthy เนี่ยเป็น adjective นะครับมันต้องใช้กับ verb to be นะครับต้องบอกว่า I am pretty healthy ไม่เคยเป็นมาก่อนนะครับก็ต้องตอบ33ตอบข้อ D ครับโอเคโทษทีเมื่อกี้ตาลายครับโอเคต่อมา34ครับ34ตอบอะไรเอ่ย34เขาบอกว่า Are you going through something stressful at the moment คุณประสบปัญหาในเรื่องความเครียดในปัจจุบันนี้หรือเปล่า Well I A I'm taking only easy classes เรียนเฉพาะห้องที่มันไม่ยากนะครับเรียนห้องที่มันไม่ยาก B I'm going on vacations จะไปเที่ยวครับ C I am preparing for my final exam กำลังเตรียมตัวสอบปลายภาค I'm exercising regularly at the gym กำลังไปออกกำลังกายครับออกกำลังกายเป็นประจำตอบอะไรครับน่าจะเป็นข้อที่กำลังบอกว่าเตรียมตัวสอบใช่ไหมครับข้อ C นะครับโอเค35นะครับ35ก็บอกว่า What are your recommendations doctor หมอถามหมอว่าหมอมีอะไรแนะนำบ้างหมอตอบว่า A go to the library to study หมอบอกว่าก็ไปห้องสมุดไปอ่านหนังสือแล้วกันนะครับคงไม่ใช่นะครับ B will improve your appearance ก็ไปปรับปรุงเรื่องการแต่งเนื้อแต่งตัวของคนให้ดีนะครับ appearance ก็คือไปปรับปรุงเรื่องลักษณะภายนอกให้ดี You should drop out of school เลิกเรียนไปเลยนะครับเลิกเรียนไปเลยนะครับที่ should learn more relaxation techniques ควรจะเรียนรู้เรื่องเทคนิคการผ่อนคลายครับอันไหนน่าจะเป็นคำแนะนำของหมอมากที่สุดครับดีนะครับคงไม่หมอถ้าเราไปหาหมอแล้วบอกว่าเนี่ยเครียดปวดหัวหมอบอกว่าเลิกเรียนไปเลยในเขาคงไม่ใช่นะครับคงยกเว้นแต่ว่าหมอจะแบบพูดตลกเฉยๆนะครับทุกน้องนั้นครับโอเคครับทีนี้ก็จะแนะนำนะครับแนะนำว่านิสิตน่าจะเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้เพื่อไม่ให้เครียดนะครับเราจะมีอะไรบ้างที่เราจะไปดูได้ด้วยตนเองนะครับไม่ยากนะครับผมก็จะมีสิ่งต่างๆมาแนะนำดังต่อไปนี้นะครับอันนี้เป็นเว็บนะครับที่สำคัญเดี๋ยวจะบอกว่ามันมีประโยชน์ยังไงบ้างนะครับที่เราจะไปศึกษาหาความรู้ได้ด้วยตนเองนะครับที่เป็นแหล่งเรียนรู้นะครับ sources of learning น
คือจริงๆแล้วเนี่ยนิสิตโชคดีมากนะผมว่าในปัจจุบันเนี่ยเมื่อก่อนถ้าผมจะไปเรียนอะไรด้วยตัวเองเนี่ยต้องเข้าห้องสมุดอย่างเดียวเลยนะครับไม่มีอินเทอร์เน็ตสมัยนั้นนะผมจำได้ว่าสมัยผมเรียนเนี่ยเริ่มอินเทอร์เน็ตเข้ามาเมลเข้ามาในตอนอยู่ประมาณปี3แต่ก็ไม่มีใครใช้แพร่หลายเท่าไหร่นะตอนปี3แล้วก็ปี4ผมมีเมลครั้งแรกเนี่ยตอนไปทำงานแล้วนะครับตอนปี2000นะครับจำได้อยู่นะครับตอนนั้นปี2000คือปีอะไร2543ใช่ครับตอนนั้นนะครับรู้สึกดีใจมากนะตอนที่มีสมัครเมลได้นะครับน้องๆนั้นแล้วก็ไม่ค่อยมีใครส่งหาเท่าไหร่เพราะว่าไม่ค่อยรู้จักใครนะครับก็ส่วนใหญ่ก็ติดต่อกับเพื่อนเท่านั้นเองนะครับตอนนั้นเมลนั้นก็ยังใช้มาถึงปัจจุบันนะครับแต่ไม่ใช่เมลหลักนะครับเพราะว่าใช้ชื่ออะไรที่มันแบบชื่อเล่นอะไรเงี้ยเขาบอกว่าการที่เราจะสร้างเมลเนี่ยควรจะมีส่วนใดส่วนหนึ่งของชื่อเราปรากฏอยู่นะครับเพื่อจะให้ดูมันเป็นทางการนะถ้าเวลาที่เราจะไปสมัครงานหรืออะไรเงี้ยเราต้องใช้เมลที่มีส่วนใดส่วนหนึ่งของชื่อเราไม่ใช่บอกว่าlove you จุ๊บจุ๊บ @hotmail.com อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อันนี้ก็จะดูไม่เป็นทางการเท่าไหร่นะครับหรืออย่างน้อยจะใช้เป็นตัวแรกของชื่อแล้วก็จุดนามสกุลแต่บางทีตัวแรกหรือตัวสุดท้ายของนามสกุลเอามาใส่เป็นเมลนะครับเพื่อดูให้เป็นมืออาชีพนิดนึงแล้วก็สมัครไว้นะครับทำนองนั้นเมื่อก่อนเนี่ยจะเข้าไปฟังเทปวิทยุเนี่ยฟังยากมากนะแหล่งเรียนรู้แต่ปัจจุบันเนี่ยมีเว็บเยอะมากนะครับที่นิสิตสามารถศึกษาหาความรู้ได้นะครับโอเคหนึ่งในนั้นก็คืออันนี้นะครับenglishexam.com นะครับนิสิตอยากรู้เกี่ยวกับว่าสอบในโลกนี้ภาษาอังกฤษมีสอบอะไรบ้างนะครับทำนองนั้นเยอะเลยแล้วเราไปฝึกหัดทำเองได้นะอย่างเช่นที่สำคัญตอนนี้ถ้านิสิตจบไปแล้วตอนนี้ก็อยู่ราวๆปี3แล้วเนาะอีกปีนึงก็จบนะครับสิ่งที่นิสิตจะต้องฝึกผมเคยเจอนิสิตคนหนึ่งไปติวโทอีกกับผมอยู่นะครับเคยทักไม่รู้ใครนั่งในห้องนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจครับเคยทักอยู่ใครนะครับนิสิตเราหรือเปล่าใครอ๋อนี่ใช่ไหมครับโอเคใช่จำไม่ได้โทษทีครับก็ถามเราอยู่ว่าเพื่อนไม่รู้หรอว่ามีการติวโทอีกอะไรเงี้ยเพื่อนบอกว่ามีคนสมัครเรียนไม่เท่าไหร่รู้ช้านะครับประมาณนั้นนะครับเขาไม่รู้ว่ามีหมดหรือยังตอนนี้มีรอบต่อไปไหมครับรู้สึกจะมีแค่2รอบหรือเปล่านะครับรอบต่อไปถ้ามีนิสิตก็สมัครนะครับเพราะว่าเขาจะแนะนำว่าวิธีการสอบโทอีกมีอะไรบ้างและที่สำคัญอีกหน่อยถ้าไปสมัครตามสถานประกอบการอะไรเงี้ยเขาจะบังคับให้ทุกคนต้องมีผลการสอบโทอีกนะครับแล้วลักษณะข้อสอบจะเป็นยังไงเนี่ยเราเคยสอบหรือยังนะครับก็ต้องไปดูนะครับเพราะว่าอีกหน่อยเนี่ยไม่ว่านิสิตจะไปสมัครงานอะไรเขาต้องการสิ่งนี้นะครับถ้าเกี่ยวกับการสมัครงานเนี่ยนะครับแล้วก็ถ้าจะไปเรียนต่อก็ต้องมีพวก TOEFL หรือ IELTS นะครับเราก็ต้องเรียนรู้รูปแบบของข้อสอบแต่ละอย่างก่อนนะครับถ้าเราไม่เคยเรียนรู้รูปแบบหรือทำตัวอย่างข้อสอบมาก่อนเราก็จะทำไม่ได้นะครับนิสิตอันนี้เป็นความจริงว่าเขาวัดอะไรเราบ้างเราไม่รู้แนวนะครับเหมือนกับเราสัมภาษณ์แหละถ้าเราไม่เตรียมตัวเลยเราก็ตอบไม่ได้เหมือนกันเราก็ต้องไปสมมุติสถานการณ์เอาว่าถ้าเวลาเราจะสมัครงานเวลาจะไปสอบอะไรเนี่ยเขาจะถามอะไรบ้างนะครับทำนองนั้นโอเคครับอันนี้เว็บนี้สำคัญนะครับเขามีตัวอย่างข้อสอบให้พอสมควรนะครับ examenglish.com นะครับอยากรู้เกี่ยวกับสอบอะไรมีให้หมดนะครับที่ IELTS ถ้าใครจะเรียนต่ออังกฤษหรือออสเตรเลียนิวซีแลนด์ก็ต้องรู้ว่าข้อสอบ IELTS เป็นยังไงนะครับต่อมาก็คือ TOEFL เนี่ยรับทั่วโลกนะที่ไหนก็รับว่าต้องสอบภาษาอังกฤษแต่เน้นถ้าจะไปอเมริกาก็คือ TOEFL นะครับ TOEIC ก็คือสำหรับการทำงานนะครับเขาจะมีให้หมดเลยนะครับว่ารูปแบบข้อสอบเป็นยังไงนะครับ Cambridge Pearson พวกนี้ก็เป็นแบบทดสอบที่เป็นของสำนักพิมพ์นะครับว่าสำนักพิมพ์แต่ละอย่างเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับมันก็คงเหมือนในเมืองไทยที่แบบว่าบางทีเนี่ยมันจะมีตัวอย่างข้อสอบพวก O-NET A-NET อะไรนะปัจจุบันข้อสอบอะไรนะแกะแพดใช่ไหมครับอันนั้นแหละนะครับก็จะมีนะครับโอเคนะครับเราก็ต้องดิวก่อนนะครับถ้าเราไม่รู้เราก็จะทำไม่ได้เช่นกัน
อันเนี้ยมีอะไรบ้างเช่น grammar ถ้านิสิตไม่แม่น grammar เราไปฝึกที่ไหนได้นะครับเราลองมาทำจากเว็บด้วยกันก็ได้นะครับนิสิตเรามาทำจากเว็บตรงเนี้ยมี grammar ให้ดูนะครับอาจจะลองทำเป็นตัวอย่างสัก 2-3 อันเห็นไหมครับมี grammar เยอะเลยให้เราลองทำดูนะครับมีระดับไหนบ้างนะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยมันจะเล็กเนาะเดี๋ยวผมจะขยายให้ดูแป๊บนึงตรงนี้เห็นไหมครับสมมุติว่าในระดับนี้นะครับอันนี้เป็นระดับของซึ่งการสอบที่ของ CEF นะครับ level นะครับแล้วก็มี topic มี A1 มี topic อะไรบ้างนะครับเราก็คลิกไปดูนะครับเห็นไหมครับมีตั้งแต่ว่าการใช้ adjective การใช้ adverb การใช้สิ่งเหล่านี้เรารู้หรือเปล่านะครับเราทบทวนได้เองนอกเวลานะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราสามารถหาความรู้ได้เองโดยไม่ยากนะครับโอเคนะครับตรงนี้มี preposition นะครับมี pronoun มี verb to be นะครับเราลองมาช่วยกันทำก็ได้นะครับว่าลองดูคำถามเนาะเราจะฝึกเรื่องคำถามนะครับโอเคนะครับลองดูเขาก็จะมีหน้าตาแบบนี้ให้เรานะครับทีเนี้ยเขามี 10 ข้อเราลองทำสัก 10 ข้อก็ได้นะครับว่านิสิตจะได้สักกี่ข้อถ้าสมมติว่าการตั้งคำถามในภาษาอังกฤษนะครับนอกนั้นโอเคบอกว่า do you know how tall is it they are หรือ he's ตอบอะไรดีที่จะลงช่องว่างในช่องนี้ได้ครับเลือกอะไรมีให้3ช้อย1 2 3นี่อันนี้ใช่ไหมโอเคนะครับแล้วทีนี้ถ้าเราตอบไปเนี่ยผิดครับนะครับผิดนะครับตอบผิดโอเคแล้วถ้าเราอยากรู้คำเฉลยเลยนะครับว่ามันทำไมถึงผิดนะก็ดูเขาจะมีอธิบายตรงนี้เลยนะครับนิสิตเขาใช้ก็คือเขาจะอธิบายว่าถ้าถามคำถามปกติเนี่ยเราจะถามแบบนี้แต่ถ้ารูปแบบนี้มันจะเป็นคำถามแบบที่เรียกว่า indirect question ครับ indirect question เนี่ยเราจะเป็นคำถามที่อยู่ในคำถามอีกทีถ้าเราขึ้นต้นว่า do you know what time มันจะไม่เรียงแบบคำถามคือมันจะเอาประธานมาก่อนแล้วก็ตามด้วยคำกริยานะครับดังนั้นเนี่ยคำตอบที่ถูกต้องก็ต้องเป็น they are นะครับเพราะว่าประธานมาแล้วก็ verb นะครับลองดูก็ได้ว่าถูกหรือเปล่านะครับเห็นไหมถูกต้องนะครับเขาจะเฉลยให้เราเลยว่าถูกหรือผิดนะครับสิก็จะเป็นประโยชน์ตรงนี้แหละนะครับข้อแรกเราผิดไปแล้วนะครับข้อต่อไปนะครับข้อต่อไปโอเคข้อต่อไปWhich question is correct การตั้งคำถามข้อไหนถูกครับ 1. Can you tell me where were you born กับ Can you tell me where were you born นะครับ Can you tell me if where you were born ปิดอันนี้ก่อนนะครับ Show explanation นี่ก็คือโชว์คำอธิบายนะครับคิดว่าเรารู้แล้วเนาะรูปแบบคำถามเมื่อกี้เนี่ยถ้ามีคำถามซ้อนอยู่ในคำถาม yes no question เนี่ยเราจะต้องเรียงแบบประโยคบอกเล่านะครับ1 2 3นี่จะเป็นอะไรดีข้อนี้คงไม่มีให้ตอบเนาะไม่มีคำว่า if มาอยู่ข้างหน้า where นะครับทำนองนั้นครับโอเคขยายอีกหน่อยเพื่อมันเล็กไปโอเคครับโอเคครับนี่เราก็จะเห็นชัดมากขึ้นนะครับ1 2เท่านั้นให้เลือก 50% นะถ้าถูกก็ถูก 50% ก็ผิด 50% ใครยก1ยกมือขึ้นนะครับโอเคใครยก2ยกมือขึ้นโอเค2มีเยอะกว่านะครับให้2แล้วกันนะครับจะถูกหรือจะผิดถูกต้องนะครับโอเคถูกต้องนะครับถูกต้องครับ
โอเคต้องเรียนแบบประโยคบอกเล่านะครับเห็นไหมเมื่อกี้มันขึ้นต้นคำถามแล้วว่า can you tell me แล้วก็ where เราต้องเอา you มาก่อนนะครับประธานแล้วก็ถึงจะเป็นคำกริยานะครับโอเคนะครับลองอีกสักข้อแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะไปดูอย่างอื่นประกอบด้วยนะครับครับโอเค which question is not correct คำถามแบบไหนที่ไม่ถูกครับอย่าลืมนะดูโจทย์ให้ดีๆบอกว่าไม่ถูกนะครับ listen I don't want to know when is he going to get a job do you know if they fix their car have you any idea if we've got any bread อะไรล่ะครับเขาคุยอะไรให้ดูตรงนี้ quiz script นะครับมีให้ดูด้วยนะครับว่าโอ้เขาพูดอะไรบ้างเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นมานะครับจนถึงเนี่ยเห็นไหมครับเห็นไหมมีหมดเลยครับหรือเราจะฟังอีกรอบในขณะที่เราดูเนื้อเรื่องไปก็ได้ครับโอเคครับทีนี้มันก็จะมีคำศัพท์ที่สำคัญอย่างเช่น wrap up เนี่ยแปลว่าอะไร finish นะครับ drop by แปลว่าอะไรคำว่า swing by แปลว่าอะไรครับก็จะเป็นประโยชน์สำหรับนิสิตนะครับเว็บนี้โอเคครับอันนี้เป็นหนึ่งอันที่นิสิตทำได้นะครับว่าเราก็เริ่มฝึกตั้งแต่ง่ายๆก่อนนะครับง่ายๆครับแล้วก็ไปปานกลางมีเยอะเลยผมว่าปีหนึ่งก็ฟังได้ไม่หมดนะครับอันนี้ครับ basic listening quizzes นะครับมีหลายอย่างนะครับอันนี้คือเป็นบทเรียนที่เราสามารถเรียนรู้ได้เองนะครับคือ ESL vocabulary lessons นะครับมีคำศัพท์เกี่ยวกับแต่ละอย่างเห็นไหมครับ airplane travel มีคำศัพท์ที่สำคัญอะไรบ้าง beauty salons นะครับอะไรบ้างนะครับอย่างเมื่อวานแหละที่บอกว่าคำว่า die die เนาะที่แปลว่าตาย dye ที่แปลว่าย้อมผมเนี่ยนะครับนิสิตก็ดูว่าอันไหนเป็นย้อมผมอันไหนเป็นตายนะครับน้องกันครับก็ต้องดูทีนี้เรื่องของ dating ครับสมมติว่าถ้าเราจะพูดอะไรถ้าเราจะชวนฝรั่งไปออกเดทนะครับแล้วก็บางทีถ้าเราพูดผิดเขาก็อาจจะเข้าใจผิดหรือบางทีเราเป็นเพื่อนกันแต่เราไปใช้คำถามที่ผิดดูเหมือนจะไปชวนเขาออกเดทครับเช่นคำถามง่ายๆเลยนะครับถ้านิสิตจะพูดเขาว่าถ้าแค่เรารู้จักกันแล้วเราพูดว่า Are you free tonight แค่นี้ก็จะเป็นการชวนออกเดทนะครับแค่คำถามแค่นี้ถามว่าคืนนี้คุณว่างไหมอะไรเงี้ยนะครับทำนองนั้นเหมือนกับว่าจะชวนเขาไปกินขนมนมเนยหรือจะไปดูหนังหรืออะไรเงี้ยครับประมาณนั้นครับอันนี้ฝรั่งเขาก็จะถือว่าเป็นการชวนไปออกเดทนะครับทำนองนั้นเราก็ต้องดูด้วยว่าเป็นคำถามแต่คนไทยเราก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเรานี่ก็คือถามกันเป็นปกติแล้วอยู่แล้วนะครับทำนองนั้นแล้วก็บางทีเนี่ยก็คือถามว่าอะไรล่ะถามอะไรดีที่เรามักจะถามกันนะครับคุณจะอยู่ที่นี่อีกนานไหมนะครับถ้าสมมติว่าจะอยู่ที่นี่อีกนานไหมก็ไม่ควรถามนะครับก็เขาจะเหมือนกับว่าจะอยากคุยหรือเปล่าอะไรเงี้ยทำนองนั้นนะครับก็ต้องแล้วก็ห้ามยิ้มด้วยครับถ้าไม่ใช่เพื่อนกันนะครับทำนองนั้นครับห้ามยิ้มนะครับถ้าเวลาที่บอกว่าไปเจอฝรั่งหรืออะไรเงี้ยเราก็ไม่ควรจะยิ้มนะครับอย่างวัฒนธรรมไทยเนี่ยเรายิ้มเป็นปกติอยู่แล้วนะครับถ้าไปเจอข้างนอกเนี่ยเห็นเดินมาก็ยิ้มนะครับเขาก็บอกว่าคนนี้ชอบเราหรือเปล่ายิ้มให้อะไรเงี้ยครับมันก็ห้ามยิ้มนะครับนิสิตครับแค่ยิ้มให้ก็ฝรั่งจะตีความแบบนั้นเลยนะครับว่าการที่เรายิ้มให้ไม่ได้ครับหรืออะไรอีกถ้าไปเที่ยวคนเดียวต่างประเทศนะครับอย่างเช่นยังจะไปอิตาลีหรือสเปนเนี่ยนะครับแนะนำว่านิสิตห้ามยิ้มเวลานิสิตไปเที่ยวนะครับเพราะว่าการที่เรายิ้มเนี่ยไม่ว่าคนแปลกหน้าหรืออะไรเนี่ยหมายความว่าปกติแล้วชนชาติเนี่ยเวลาเขาเจอใครหรืออะไรไงถ้าไม่ใช่สนิทกันจริงเขาก็จะไม่ยิ้มนะครับถ้าเรายิ้มเนี่ยแสดงว่าถ้าเราไปประเทศนั้นแล้วเนี่ยจะหนึ่งก็คือเป็นคนแปลกหน้าแน่เลยคนที่ยิ้มคนนี้นะครับเพราะปกติเขาจะไม่ยิ้มเราก็จะกลายเป็นเป้าหมายสำหรับ
มิจฉาชีพนะครับถ้าเกิดเราไปยิ้มให้เนี่ยแสดงว่าเดี๋ยวจะมีคนมาล้วงกระเป๋าเรามาขโมยทรัพย์สินเรานะครับทำนองนั้นโดยเฉพาะอย่างเช่นอิตาลีหรือสเปนนะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญถ้าเราจะไปนะครับยกเว้นแต่ว่าเราไปติดต่องานนะครับอย่างเงี้ยเรายิ้มได้แต่ถ้าเกิดว่าเราเดินไปเที่ยวโคลิเซียมอยู่แล้วเราเห็นผู้หญิงเดินมาเฮ้ยสวยดียิ้มอะไรอย่างเงี้ยครับทำนองนั้นครับก็เดี๋ยวจะพาพวกมาปล้นเราละนะครับทำนองนั้นครับว่าห้ามยิ้มนะครับทำนองนั้นหรืออย่างมีดาราบางคนเนี่ยไปที่สเปนนะครับก็ไปยิ้มให้ไปเดินดูตามปราสาทราชวังอะไรเงี้ยนะครับทำนองนั้นเดี๋ยวรู้สึกจะมาคนมาล้วงกระเป๋าเลยครับทำนองนั้นกระเป๋าหายไปเลยนะครับต้องระวังเรื่องนี้ครับโอเคครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่นิสิตสามารถฝึกเองได้นะครับต่อไปที่จะฝึกฟังได้อีกนะครับก็คือพวกนี้ครับ CNN นะครับ CNN เนี่ยมีข่าวซึ่งไม่ยากสำหรับเด็กนักศึกษานักเรียนนะครับเรียกว่า CNN Student News นะครับคือประมาณนี้ครับเขาจะมีข่าวประจำวันแล้วเราสามารถเปิดฟังนะครับโอเคแล้วถ้าเรามีพอดแคสต์เนี่ยนะครับตรงนี้เขามีพอดแคสต์ด้วยก็คือดาวน์โหลดไว้ดูเองก็ได้นะครับตรงนี้นะครับดาวน์โหลดผ่านไหนเรามีนะครับหมดเลยนะครับส่งทางเมลเป็น Facebook หรือเป็น Twitter หรืออะไรเงี้ยนะครับโอเคครับเราลองมาฟังก็ได้ว่าเอ๊ะถ้าเป็นข่าวสำหรับเด็กๆเนี่ยนะครับมันจะง่ายหรือยากครับลองดูข่าวนี้นะครับข่าวนี้เป็นเรื่องของวันที่ 27ครับทำนองนั้นครับอาจจะช้านะไม่เป็นไรครับต้องเอาไม่ช้าFridays are awesome. We're wrapping up the last week in February here on CNN Student News. อาจจะเสียงไม่ค่อยชัดนะครับโอเคเราอาจจะเอาไปดูเองละกันนะครับไม่ยากครับผมจะก๊อปลิงก์ไว้ให้ครับเราก็เอาไปดูได้นะครับโอเคตรงนี้นะครับ CNN ก็เป็นข่าวที่น่าสนใจครับประมาณนี้ครับSo most Americans really immediately notice the effects of the shutdown. So what's the sticking point? Some Republican lawmakers say that funding ตอนนี้ถ้าเราดูข่าวเนี่ยต่างประเทศเนี่ยนะครับจะโดยเฉพาะที่อเมริกาเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องพายุหิมะใช่ไหมครับมีพายุหิมะรุนแรงพอสมควรนะครับตอนนี้นะครับโอเคถ้าเราติดตามข่าวสารบ้านเมืองโอเคครับใน YouTube ก็เหมือนกันนะครับนิสิตก็มีแหล่งเรียนรู้ที่สามารถพูดได้นะครับเช่นอันนี้จะเป็นของ VOA ครับ VOA คือ Voice of America ครับนิสิตพิมพ์ไปเลยไม่ว่าจะเป็นอันไหนเนี่ยครับ VOA เนี่ยเป็นนะครับอันนี้ย่อมาจากคำว่า Voice of America นะครับโอเค Voice of America ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ภาษาอังกฤษอีกอันหนึ่งนะครับผมว่าถ้าเราฝึกฟังบ่อยๆนะครับตอนแรกๆเนี่ยถามว่าตอนผมเรียนเนี่ยผมชอบฟังไอ้เทปพวกนี้ไหมคือเราฟังไม่รู้เรื่องนะครับเราไม่ชอบนะครับตอนนั้นนะครับไม่ชอบเลยครับเพราะฟังไม่รู้เรื่องฟังไม่ออกแต่ถ้าเราฟังบ่อยๆมันจะชินหูไปเองนะครับมันก็จะได้เองครับประมาณครับนั้นครับ Voice of America นะครับมีเกี่ยวกับข้อมูลเกี่ยวกับการเรียนเนี่ยเยอะมากครับที่เราสามารถเรียนรู้ได้นะครับโอเค VOA Voice of America ครับเราลองมาดูเลยว่าในนี้มีเยอะครับที่เป็นบทเรียนที่เราสามารถอ่านเรียนได้เองโดยไม่ต้องพึ่งใครนะครับเห็นไหมครับมีโอเคลองเปิดดูสักนิดนึงนะครับเผื่อนิสิตจะเป็นแนวทางในการดูนะครับ
probably have heard of comic book heroes like Superman, Batman. อันนี้ก็จะไม่ยากเห็นไหมครับ เวลาเขาพูดอะไรเนี่ยนะครับนิสิตเขาพูดอะไรเขาขึ้นตัวอักษรเป็นซับไตเติลมาเขาจะพูดช้านะครับเพื่อให้นักเรียนต่างชาติเนี่ยตามทันครับลองฟังดูเริ่มต้นก็ได้นะครับว่าเขาพูดอะไรบ้างนะครับ Report. You probably have heard of comic book heroes like Superman, Batman, and Spider-Man. But what about Tom, the motorcycle shop owner, Joe Knight, and Karen Berman? Tom, Joe, and Karen all appear in a comic book called Financial Intelligence. But Mr. Knight and Ms. Berman are real people. In 2006, they wrote a book called Financial Intelligence, a manager's guide to knowing what the numbers really mean. It was written for people who need to learn quickly about accounting. The book explains in simple ways, often complex methods of keeping financial information. It became a bestseller. In June, publisher Smarter Comics released a comic book that provides the same information in easy-to-understand picture form. โอเคนิสิตฟังตามทันแน่นอนเพราะเขาพูดช้าอันนี้เป็นการพูดเพื่อปรับให้ชาวต่างชาติเข้าใจถ้าจะเริ่มฟังเนี่ยเริ่มฟังแบบนี้น่าจะดีที่สุดครับเพราะว่ามันจะเขาพูดช้าเป็นคำไม่ได้แบบรัวมาทีเดียวแบบฟังแล้วไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยนะครับอันนี้จะช้าแล้วก็มีสคริปต์ภาษาอังกฤษขึ้นให้เราดูด้วยนะครับนิสิตก็กดไปที่ Special English นะครับอย่างเงี้ยนะครับในเนี้ยนิสิตเขียน VOA Learning English with Caroline นะครับตรงเนี้ยมันก็จะขึ้นมาครับตรงนี้นะครับเห็นไหมครับมีคำว่า VOA Learning English with Caroline นะครับตรงเนี้ยถ้าอยู่ใน YouTube นะครับก็จะมีแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญนะครับเราสามารถดูได้ครับเราพิมพ์คำว่าอะไรนะ VOA Learning English ครับ VOA Learning English ครับอันนี้เป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากนะครับเราลองฟังเองนะครับฝึกเอง with นะครับชื่อเขาชื่ออะไรนะครับ Caroline นะครับโอเคครับเป็นประโยชน์ที่เราสามารถเอาไปดูด้วยตนเองได้ตรงนี้นะครับแล้วเมื่อกี้เนี่ยเราฟังเข้าใจไหมครับเข้าใจเพราะว่าเขาพูดช้าๆไม่ยากนะครับเป็นประเด็นที่สำคัญด้วยนะครับโอเคอันนี้เอาไปดูเองได้ทีหลังนะครับแล้วก็จะแนะนำ Voice of America นิดนึงก่อนที่จะให้นิสิตสอบลองดูแล้วเดี๋ยวจะเฉลยด้วยนะครับก็คือว่าที่เราสอบไปเมื่อวานนะครับถ้าใครมาเนี่ยเราบางคนได้เยอะอยู่นะครับบางคนได้18บางคนได้3อะไรอย่างเงี้ยนะครับดูว่าในระหว่างทางที่พูดไปเนี่ยนิสิตเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนครับโอเคทีนี้ VOA หรือว่า Voice of America เนี่ยก็ Learning English ครับตรงนี้มีให้เรียนรู้เราอยากจะรู้อะไรนะครับตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญครับเช่น words and their stories ครับถ้าเราอยากรู้ว่าคำหนึ่งมีที่มาที่ไปยังไงนะครับคำหนึ่งมีที่มาที่ไปยังไงครับเราก็ดูได้ว่าตรงนี้เช่นคำว่า down to earth เนี่ยพอเราเคยได้ยินเนี่ยแล้วมันมีที่มาที่ไปยังไงคำว่า down to earth ทำไมต้อง down to earth นะครับ top brass นะครับโอเคพวกนี้ครับโอเค
อย่างเงี้ยคำว่า salt เงี้ยครับนิสิตแต่ผมไม่ได้อ่านรายละเอียดนะไม่รู้ว่ามันมาจากที่ไหนแต่คำอย่างทุกคำเนี้ยมีที่มาที่ไปอย่างเช่นคำว่า salt เนี่ยเกลือเนี่ยมันไม่ได้ง่ายเหมือนเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะเข้าบิ๊กซีเข้าเซเว่นแล้วก็ไปซื้อมา1กล่อง10 บาท20 บาท1ถุง5 บาท10 บาทอะไรเงี้ยเมื่อก่อนเป็นของหายากนะครับแล้วก็ทหารโรมันเนี่ยตอนที่ไปเป็นทหารให้กับอาณาจักรโรมันเนี่ยไม่มีเงินเดือนเป็นสตางค์นะครับสิ่งที่เขาได้เป็นเงินเดือนคือเกลือนะครับเขาได้เกลือเป็นเงินเดือนมันก็เลยมีที่มาที่ไปว่าคำว่า salary ที่เป็นคำศัพท์ในภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับที่แปลว่าเงินเดือนนะครับเงินเดือนเนี่ยครับ salary เนี่ยจริงๆก็คือมาจากคำว่า salt นั่นเองนะครับหรือเมื่อก่อนเขาจะเรียกว่า salarium มันอยู่ในภาษาแบบภาษากรีกและลาตินนะครับ salarium ก็เลยกลายมาเป็น salary ในปัจจุบันก็คือต้นกำเนิดก็คือมาจากคำว่าเกลือนี่เองนะครับเพราะว่าได้รับเงินเดือนเป็นเกลือนะครับสมัยก่อนนะครับทำนองนั้นนะครับโอเคนะครับก็จะมีให้รู้เยอะเลยนะครับอยากรู้เรื่องบอลเรื่องอะไรก็มีหมดนะครับพิเศษเช่นถ้าเตะลูกล้ำหน้าเนี่ยพูดว่ายังไงครับหรืออย่างเช่นพูดว่าศูนย์หน้าอย่างเงี้ยศูนย์หน้าเนี่ยคำภาษาอังกฤษว่าอะไรเนี่ยครับรู้ไหมศูนย์หน้าคืออะไรครับพิเศษไม่ใช่แปลตามตัวนะไม่ใช่แปลว่าศูนย์ก็คือซีโร่ใช่ไหมหน้าคือฟรอนต์ซีโร่ฟอนต์อะไรอย่างเงี้ยครับไม่ใช่นะครับก็คือมิดฟิลด์ใช่ไหมครับมิดฟิลด์นะครับทำนองนั้นนะครับหรือยิงลูกโทษเงี้ยครับยิงลูกโทษเนี่ยก็จะใช้คำว่าอะไรครับยิงลูกโทษนะครับมันก็คือเหมือนกับคำว่าลงโทษนี่แหละนะครับมีการยิงลูกโทษแล้วกี่ครั้งนะครับ penalty นะครับ penalty นี่คือจริงๆแล้วมันแปลว่าการลงโทษหรืออะไรเงี้ยแต่วันนี้หมายถึงการยิงลูกที่จุดโทษอะไรเงี้ยถ้าพูดถึงเกมฟุตบอลนะครับก็จะมีหลายอย่างเช่นถ้าเราชอบดนตรีเนี่ยเราก็ไปดูว่าภาษาที่ใช้ในดนตรีเป็นอะไรครับชอบอะไรล่ะการ์ตูนภาษาที่ใช้ในการ์ตูนเป็นยังไงนะครับประมาณนั้นครับมีให้หมดเลยนะครับจริงๆแล้วผมว่าในโลกปัจจุบันในนิสิตหาแหล่งเรียนรู้ได้ดีนะครับใน VOA นอกจากมีอะไรมีเลเวลให้ด้วยนะครับตรงนี้มีระดับถ้าเราอยากจะฝึกเนี่ยนะครับมีระดับ1 2 3 4มีวิดีโอให้ดูด้วยนะครับมีวิดีโอนะครับLearning English TV ก็ดูได้นะครับว่ามีอะไรบ้างเราคลิกเข้าไปดูก็ได้นะครับนี่เห็นไหมครับตรงนี้ก็จะมี